่วนเหตุการณ์นี้ที่เชียงใหม่อันนี้เป็นเรื่องร้องเรียนฮะข้างบ้านครับคุณผู้ชมเปิดเพลงเสียงดังยันเช้าจนลูกเนี่ยจะเป็นซึมเศร้าอยู่แล้วด้วยความที่เป็นร้านอาหารด้วยตูนก็เลยกลายเป็นว่าเสียงมันดังกระหึ่มทีนี้คนที่เอาภาพมาร้องเรียนกับเสียงเนี่ยก็คือคุณสมนึกกลิ่นฟุ้งอายุ46ปีคือเขาบอกว่าอย่างที่บอกมันเป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องมาเป็นปีจริงๆเนี่ยร้านของเขาเองคนร้องเรียนเนี่ยเป็นร้านขายเสื้อผ้าแต่ด้านหลังเนี่ยมันเป็นร้านอาหารอยู่บ้านเนี่ยมา8ปี7ปีแรกไม่มีปัญหาเลยเขาก็เป็นร้านอาหารมาตลอดแต่ปรากฏเขาเซ้งเปลี่ยนมือเปลี่ยนกลายเป็นร้านคาราโอเกะมันก็เลยเป็นอย่างนี้ทีนี้ที่จะได้ยินอยู่เนี่ยบางทีเนี่ยเปิดเกินเวลาเปิดยันเช้าแล้วที่มันจะไม่ไหวก็คืออะไรถ้าจัดงานวันเกิดแฮปปี้เบิร์ธเดย์ยันเช้าเลยคือคนมันกลุ่มแล้วนะแฮปปี้เบิร์ธเดย์กันอยู่นั่นแหละแฮปปี้เบิร์ธเดย์ถึง6โมงเช้าเลยเข้าใจความรู้สึกเลยนะพี่ไก่เป็นเรา6โมงเช้ายังไม่ได้นอนแล้วมาแฮปปี้เบิร์ธเดย์เป็นเราเราจะอวยพรไหมอ่ะไม่ไหวตูเราจะร่วมอวยพรกับเขาไหมทีนี้ผู้ร้องเรียนเนี่ยก็คือคุณสมนึกบอกว่าเขามีลูกชายอายุ17ลูกเนี่ยกำลังจะสอบเพราะฉะนั้นเขาต้องเตรียมตัวหนักต้องอ่านหนังสือกลางคืนก็อ่านไม่ได้แล้วก็อย่างเงี้ยมันทั้งวันลูกเป็นโรคซึมเศร้าเลยเสียงดังอ่ะดังมากแล้วก็ลูกชายก็ไม่ได้นอนเลยไงพอบางวันมันเปิดตีหนึ่งตีสองตีสามบางวันเปิดยันเช้าเลยเคยไปคุยกับเขาไหมฮะเคยทั้งรับเจ้าของร้านมาที่บ้านหลังนี้ให้ขึ้นไปเดินดูเขาก็บอกว่าจะแก้ไขก็ปิดเขาก็แก้ไขไม่ได้แก้ไขอะไรเลยครับนานแล้วยังครับพี่โอ้โหเป็นปีแล้วครับเคยไปเชิญศูนย์ดำรงธรรมมาบอกลงมาเยี่ยมบ้านผมกลางวันนะผมจะพาเดินชมเนี่ยก็ไม่มีหน่วยงานรัฐอยากให้มีการแก้ไขด้วยครับว่าให้เบาเสียงลงหน่อยเนาะแล้วก็ไอการตอนนี้สถานการณ์โควิดอ่ะก็หนักหน่วงอยู่แล้วใช่ไหมตีสองตีสามยังเปิดถึงหกโมงเช้าเนี่ยถามว่าเมืองเชียงใหม่เนี่ยเปิดได้ยังไงครับลองคิดดูแล้วกันนี่ครับตัวบ้านนี้อยู่ในชุมชนสันติธรรมนะครับที่ช้างเผือกอำเภอเมืองทีนี้ตอนนี้แก้ปัญหาเบื้องต้นคือเอาลูกเนี่ยย้ายไปอยู่หางดงก่อนกลายเป็นต้องไปซื้อบ้านเพิ่มแล้วตัวเองก็ต้องค้าขายที่นี่ก็ต้องอยู่ที่นี่แล้วไม่รู้จะทำยังไงแล้วก็เลยส่งคลิปมาให้นักข่าวโอ้น่าเห็นใจจริงๆนะครับเอาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยดูหน่อยนะชุมชนสันติธรรมนะอาคารพาณิชย์ที่ช้างเผือกนะครับเขาบอกร้องไปหลายทีแล้วนะคะร้องไปยังไงก็ยังเปิดคลิป Happy Birthday 6 โมงเช้ากันเหมือนเดิม